สวัสดีค่ะเจอกับไก่อีกแล้วนะคะกับช่องซาวาฟู้ดค่ะหลังจากคลิปที่แล้วนะคะที่ไก่ทำเกี่ยวกับมือใหม่5ข้อต้องรู้เกี่ยวกับการทำขนมปังมานะคะก็มีเพื่อนๆนะคะคอมเมนต์มาหลายคำถามนะคะเกี่ยวกับปัญหาของการทำขนมปังมือค่ะวันนี้นะคะไก่ก็เลยเอาประสบการณ์การทำขนมปังมือของไก่นะคะแล้วก็ไปค้นหาข้อมูลเพิ่มเติมมาให้เพื่อนๆนะคะว่ามีปัญหาอะไรบ้างแล้วก็จะต้องแก้ไขยังไงบ้างนะคะมี6ข้อด้วยกันค่ะไปเริ่มกันกับข้อที่1กันเลยค่ะข้อแรกนะคะก็คือเรื่องยีสต์นะคะซึ่งเป็นเรื่องที่สำคัญมากนะคะว่าเราควรเลือกใช้ยีสต์จืดหรือว่าเลือกใช้ยีสต์หวานแล้วก็ต้องเก็บรักษายีสต์ยังไงนะคะยีสต์ในบ้านเราส่วนใหญ่นะคะที่ขายอยู่ก็จะมีเป็น instant yeast นะคะแล้วก็ active yeast นะคะซึ่งลักษณะก็เป็นเม็ดกลมๆคล้ายๆกันนะคะแต่ว่าถ้าเป็น active yeast นะคะตัวนี้จะต้องปู๊บยีสต์ก่อนทำเสมอนะคะแต่ว่าตัว instant yeast ก็สามารถปู๊บยีสต์ได้เหมือนกันค่ะแต่สำหรับมือใหม่นะคะไก่แนะนำให้ปลูบยีสต์ก่อนนะคะเพราะว่ายีสต์ทั้ง2ตัวนี้อย่างที่บอกไปก็คือสามารถปลูบยีสต์ได้นะคะเพื่อที่เราจะได้มั่นใจว่ายีสต์ของเราเนี่ยใช้ได้แล้วก็ยังไม่ตายนะคะกับสูตรที่ใช้นมหรือน้ำในการปลูบหรือว่าทดสอบนะคะซึ่งข้อควรระวังก็คือนมหรือน้ำนะคะจะต้องเป็นนมหรือน้ำอุ่นหรือว่าเป็นอุณหภูมิห้องนะคะอย่าให้ร้อนจัดหรือว่าเย็นจัดจนเกินไปเพราะว่าจากที่ยีสต์จะใช้ได้นะคะกลับกลายเป็นยีสต์ของเราจะตายได้นั่นเองค่ะส่วนการจะเลือกใช้ยีสต์นะคะเราต้องดูก่อนค่ะว่าเราจะทำขนมปังจืดหรือว่าทำเป็นขนมปังหวานนะคะถ้ากรณีที่เราจะทำขนมปังจืดนะคะก็ให้ดูสัดส่วนของน้ำตาลต่อน้ำหนักแป้งนะคะถ้ามีน้ำตาล 5% ของน้ำหนักแป้งนะคะก็ให้เราเลือกเป็นยีสต์จืดค่ะไก่ยกตัวอย่างนะคะอย่างเช่นมีแป้งอยู่500 กรัมก็จะให้ใช้น้ำตาลอยู่ที่25 กรัมค่ะส่วนยีสต์หวานนะคะก็ให้ทำแบบเดียวกันค่ะก็คือให้ดูปริมาณน้ำตาลนะคะต่อน้ำหนักแป้งให้น้ำตาลอยู่ที่ไม่เกิน 10% นะคะเราก็จะเลือกใช้เป็นยีสต์หวานค่ะต่อไปเป็นการเก็บรักษายีสต์นะคะถ้าเกิดเราซื้อยีสต์มาแล้วนะคะแล้วเราใช้เลยนะคะใช้เสร็จแล้วนะคะให้เราปิดปากให้สนิทนะคะแล้วหากล่องใส่ค่ะกล่องที่ใส่นี้ต้องมีฝาปิดนะคะแล้วนำไปแช่ตู้เย็นช่องที่2หรือว่าช่องที่3นะคะอย่าไปใส่ในตรงบานประตูนะคะเพราะว่ามันจะเปิดบ่อยจะทำให้อากาศเข้านะคะจะทำให้ยีสต์เราเนี่ยเสียง่ายค่ะส่วนใครนะคะที่ซื้อยีสต์มาแล้วนะคะแล้วยังไม่ได้ใช้นะคะก็เก็บใส่กล่องปิดฝาให้มิดชิดนะคะแล้วนำไปแช่ตู้เย็นเลยค่ะแล้วก็ยีสต์นะคะมีอายุ2-3 เดือนนะคะเราก็ควรรีบใช้ให้หมดค่ะเพราะไม่งั้นนะคะคุณภาพของยีสต์ก็จะลดลงเรื่อยๆค่ะมาดูข้อที่2กันต่อค่ะถ้าเกิดเราไม่มียีสต์อย่างใดอย่างหนึ่งนะคะเราจะทำยังไงนะคะถ้าหากว่าเราดันมียีสต์หวานนะคะแต่อยากจะทำขนมปังจืดหรือมียีสต์จืดแต่อยากจะทำขนมปังหวานนะคะเราควรจะแก้ปัญหายังไงก็คือให้ลดน้ำตาลลงนะคะเหลือสัดส่วนอยู่ที่ 5-8% นะคะแต่ก็ต้องยอมรับค่ะว่าประสิทธิภาพของยีสต์นะคะก็อาจจะลดลงนะคะแต่ก็ขึ้นอยู่กับปัจจัยหลายอย่างอย่างเช่นอุณหภูมิแล้วก็การพักแป้งด้วยค่ะแต่ก็สามารถทำได้เหมือนกันค่ะข้อที่3นะคะนวดแล้วแป้งติดมือนะคะสำหรับคนนวดมือทำขนมปังมืออย่างไก่นะคะปัญหาอย่างหนึ่งก็คือนวดแล้วแป้งติดมือนะคะเราจะมีวิธีแก้ปัญหายังไงก็คือให้ใช้ไขมันนะคะจะเป็นน้ำมันหรือว่าเนยละลายก็ได้ค่ะทาให้ทั่วมือนะคะแล้วก็ค่อยๆนวดขนมปังไปเรื่อยๆนะคะจนกว่าเขาจะไม่ติดมือค่ะหรืออีกวิธีหนึ่งนะคะก็คือใช้แป้งที่เราทำขนมปังนะคะโรยที่มือค่ะหรือไม่ก็โรยที่ตัวแป้งขนมปังนะคะแล้วก็ค่อยๆนวดไปเรื่อยๆค่ะแต่ว่าปริมาณเนี่ยอย่าให้เกิน 1-2 ช้อนโต๊ะนะคะเพราะไม่งั้นเนี่ยอาจจะผิดสูตรแล้วก็ทำให้ขนมปังเราร่วนแล้วก็ขนมปังไม่นุ่มได้ค่ะข้อที่4นะคะทำขนมปังแล้วมีกลิ่นยีสต์ออกมาแรงๆเกิดจากสาเหตุอะไรแล้วจะแก้ไขยังไงนะคะมี2ข้อด้วยกันค่ะข้อที่1นะคะเราอาจจะใส่ยีสต์มากเกินไปนะคะก็เลยทำให้มีกลิ่นยีสต์แรงๆออกมาค่ะปริมาณที่เหมาะสมนะคะที่จะใช้นะคะก็คือให้ดูปริมาณของแป้งนะคะแล้วให้ใช้ยีสต์อยู่ที่ 1% นะคะไก่ยกตัวอย่างเช่นค่ะถ้าแป้ง 1,000 กรัมนะคะ 1% ของ 1,000 กรัมก็คือ 5 กรัมนะคะข้อที่2นะคะอุณหภูมิสูงเกินไปหรือว่าร้อนเกินไปนะคะช่วงเวลาที่เหมาะสมนะคะก็คืออุณหภูมิอยู่ที่ 25-30 องศานะคะหรือพักแป้งขึ้น2 เท่า
ถ้าเกิดว่าพักแป้งขึ้น2เท่าก็ถือว่าใช้ได้แล้วค่ะให้เราคอยเช็คโดอยู่เรื่อยๆนะคะบ้านเราเป็นเมืองร้อนนะคะหรือว่าบางคนไม่ได้ทำในห้องแอร์นะคะวิธีการแก้ไขก็คือให้ใส่นมเย็นหรือว่าไข่เย็นนะคะก็จะลดกลิ่นยีสต์ได้ค่ะพอเราพักแป้งขึ้นรูปนะคะรอบที่2นะคะหรือบางคนเนี่ยใส่ไส้แล้วพักแป้งรอบที่2นะคะรูปทรงออกมาจะไม่สวยหรือว่าอบแล้วเนี่ยรูปทรงออกมาบูดเบี้ยวนะคะเกิดจากอะไรแล้วก็ต้องแก้ไขยังไงนะคะปกติแล้วนะคะเวลาเรานวดแป้งหรือว่าผสมแป้งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเราก็จะทำการพักแป้งให้ขึ้น2เท่านะคะรอบแรกก่อน1รอบนะคะหลังจากนั้นเราก็จะมาตัดให้เขาเป็นก้อนกลมนะคะแล้วก็พักอีกประมาณ10-20 นาทีนะคะแล้วหลังจากนั้นเราก็จะนำไปขึ้นรูปนะคะแล้วก็พักแป้งขึ้นเป็น2เท่าอีกทีหนึ่งนะคะสาเหตุนะคะที่ทำให้ขึ้นรูปพักแป้งรอบที่2แล้วบิดเบี้ยวนะคะหรือว่าอบแล้วไม่ได้รูปตามที่ต้องการนะคะเกิดจากเราไม่ได้ P-shape นะคะ P-shape ก็หมายถึงตัวที่เรานะคะตัดแล้วทำเป็นก้อนกลมนะคะในขั้นที่2นะคะแล้วให้เขาได้คลายตัวนะคะประมาณ 10-20 นาทีนะคะก็คือเพื่อนๆข้ามขั้นตอนนี้ไปนะคะตัวยีสต์เนี่ยเขายังทำงานไม่เต็มที่นะคะแล้วเราไปขึ้นรูปแล้วก็นำไปอบนะคะทำให้ตัวขนมปังเราเนี่ยรูปทรงไม่สวยบางคนก็ทำให้ขนมปังบูดเบี้ยวไปเลยก็มีค่ะหรือบางครั้งนะคะเราพักแป้งนานเกินไปนะคะหรือว่าโอเวอร์ปูฟนั่นเองนะคะเพราะฉะนั้นเราคอยเช็คดูอยู่ตลอดเวลานะคะว่าเขาพักแป้งขึ้น2เท่าแล้วหรือยังนะคะพอพักแป้งขึ้น2เท่าแล้วเราก็นำไปอบได้เลยค่ะต่อไปนะคะเป็นข้อสุดท้ายแล้วนะคะข้อที่6ค่ะถ้าเราทำขนมปังแล้วเนี่ยมีเวลาทำตอนเย็นแล้วจะทำต่อพรุ่งนี้ได้ไหมจะต้องทำยังไงจะต้องแก้ไขปัญหายังไงนะคะขนมปังเนี่ยใช้เวลาทำค่อนข้างนานนะคะแล้วก็มีการพักแป้งถึง2ครั้งด้วยกันนะคะเพราะฉะนั้นบางคนเนี่ยอาจจะไม่มีเวลาทำทั้งวันนะหรือบางคนเนี่ยทำตอนคืนแล้วจะมาทำตอนเช้าต่อได้ไหมจะต้องทำยังไงนะคะเมื่อเราทำขนมปังเสร็จแล้วนะคะหรือว่าผสมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะแล้วทำการพักแป้งแล้วขึ้นเป็น2เท่าแล้วนะคะส่วนนี้เราสามารถแรปแล้วก็เข้าตู้เย็นช่องธรรมดาได้ค่ะเสร็จแล้วพรุ่งนี้นะคะเราก็นำเขามาวางให้คลายตัวแล้วเราก็ทำตามขั้นตอนปกติได้เลยค่ะหรืออีกกรณีหนึ่งนะคะเราขึ้นรูปเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเราก็ใช้แรปนะคะปิดด้านหน้าของขนมปังนะคะแล้วนำไปแช่ตู้เย็นในช่องธรรมดานะคะแล้วพรุ่งนี้เราจะอบใช่ไหมคะเราก็เอาออกมารอให้เขาคลายตัวแล้วพักแป้งให้เขาขึ้นเป็น2เท่านะคะแล้วก็นำไปอบค่ะแบบนี้ก็ได้เหมือนกันค่ะหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะคะจากประสบการณ์ที่ไก่ได้ทำขนมปังมือมานะคะจากหลายๆคำถามที่ไก่รวบรวมมาจากคอมเมนต์นะคะหรือถ้าใครมีข้อสงสัยตรงไหนก็สามารถคอมเมนต์ถามไก่มาได้เลยค่ะเดี๋ยวไก่มาตอบให้นะคะหรืออยากให้ไก่ทำเมนูอะไรก็สามารถคอมเมนต์มาได้เลยค่ะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ